สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่พื้นที่เซฟโซนของคนชอบฟังเรื่องราวลึกๆของจิตวิทยามนุษย์วันนี้อยู่กับผมนนท์ครับและฟ้าค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะวันนี้เราสองคนมาพร้อมกับหัวข้อที่ฟ้าเชื่อว่าจะช่วยฮีลใจและเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับใครหลายคนที่กำลังรู้สึกเหนื่อยหรือเริ่มลังเลในเส้นทางของตัวเองค่ะใช่ครับในโลกที่หมุนไวขนาดนี้บางครั้งการเดินตามเสียงหัวใจตัวเองหรือการเลือกที่จะเชื่อในตัวเองกลับกลายเป็นเรื่องที่ยากที่สุดและที่แปลกคือหลายๆพฤติกรรมที่เราทำเพราะความเชื่อมั่นมักจะถูกคนรอบข้างมองข้ามหรือบางทีก็โดนเข้าใจผิดคิดว่าเราแปลกแตกแยกหรือดื้อรั้นซะอย่างนั้นจริงค่ะพี่นนท์บางคนบอกว่าเราไม่ฟังใครหรือหาว่าเราคิดเยอะเกินไปจนบางทีเราก็แอบกลับมานั่งคิดนะว่าหรือเราจะเป็นแบบนั้นจริงๆแต่ในทางจิตวิทยาด้านมืดและพฤติกรรมศาสตร์ความจริงมันกลับด้านเลยค่ะสิ่งที่คนอื่นมองว่าเป็นจุดอ่อนหรือมองว่าแปลกแท้จริงแล้วมันคืออาวุธลับและเป็นจุดแข็งที่ทรงพลังมากวันนี้เราเลยคัด4จุดแข็งที่พิสูจน์ว่าคุณคือคนหนึ่งที่มีพลังแห่งการเชื่อมั่นในตัวเองอย่างแท้จริงมาฝากกันค่ะมาเริ่มกันที่จุดแข็งข้อแรกเลยครับนั่นคือการที่คุณกล้าปฏิเสธเพื่อปกป้องเวลาของตัวเองในชีวิตประจำวันเรามักจะเจอสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเช่นเพื่อนร่วมงานเดินมาฝากงานเพิ่มทั้งที่งานเราก็เต็มมือหรือเพื่อนชวนไปปาร์ตี้ในวันที่เราอยากนอนพักผ่อนเฉยๆคนที่เชื่อในตัวเองจะกล้าพูดคำว่าไม่โดยไม่รู้สึกผิดครับซึ่งเรื่องนี้คนภายนอกอาจจะมองว่าเราแล้งน้ำใจหรือไม่เข้าสังคมใช่ไหมคะพี่นนท์แต่ในทางจิตวิทยามีการศึกษาพบว่าคนที่กล้าปฏิเสธอย่างมีขอบเขตคือคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูงมากและรู้จักคุณค่าของทรัพยากรที่สำคัญที่สุดนั่นคือเวลาและพลังงานชีวิตของตัวเองค่ะการที่เราพูดคำว่าไม่ในวันนั้นไม่ได้แปลว่าเราเห็นแก่ตัวนะคะแต่มันคือการที่เรายอมรับและซื่อสัตย์กับขีดจำกัดของร่างกายและจิตใจตัวเองต่างหากค่ะถูกต้องเลยฟ้าถ้าเราไม่เชื่อในคุณค่าของตัวเองเราจะยอมตอบตกลงกับทุกคนเพื่อเอาใจคนอื่นจนสุดท้ายเราเองนั่นแหละที่พังดังนั้นการกล้าปฏิเสธจึงเป็นจุดแข็งของการเป็นผู้ควบคุมชีวิตตัวเองอย่างแท้จริงครับมาต่อกันที่ข้อที่2ค่ะจุดแข็งนี้น่าจะเคยโดนทักบ่อยๆนะคะนั่นคือการเป็นคนที่ชอบตั้งคำถามไม่ยอมเชื่ออะไรละง่ายๆลองนึกภาพเวลาที่มีกระแสอะไรมาแรงๆในโซเชียลหรือมีใครมาบอกว่าทำแบบนี้สิถึงจะรวยทำแบบนี้สิถึงจะประสบความสำเร็จคนส่วนใหญ่จะไหลตามน้ำไปแต่คนแบบคุณจะหยุดคิดแล้วตั้งคำถามในใจว่าจริงเหรอมันเหมาะกับเราจริงๆใช่ไหมข้อนี้แหละครับที่มักจะถูกเข้าใจผิดว่าเราเป็นคนขวางโลกหรือเป็นคนดื้อรั้นแต่รู้ไหมครับว่าทางจิตวิทยาชี้ให้เห็นว่าพฤติกรรมนี้คือลักษณะของการคิดเชิงวิพากษ์หรือ critical thinking ขั้นสูงคนที่เชื่อในตัวเองจะไม่ยอมให้ไอดอลสังคมหรือใครก็ตามมาจูงจมูกได้ง่ายๆคุณเลือกที่จะหาข้อมูลย่อยข้อมูลและใช้สมองของตัวเองในการตัดสินใจครับใช่ค่ะมุมมองใหม่ของข้อนี้คือมันแสดงให้เห็นว่าคุณมีกรอบความคิดที่แข็งแกร่งมากคุณไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยความกลัวว่าจะตกกระแสแต่คุณใช้ชีวิตด้วยความจริงและความเหมาะสมของตัวคุณเองค่ะการเป็นคนช่างเลือกช่างซักไซในเรื่องที่กระทบกับชีวิตจึงไม่ใช่การขวางโลกแต่มันคือการรับผิดชอบต่ออนาคตของตัวเองอย่างดีที่สุดค่ะคมมากครับฟ้าส่วนจุดแข็งข้อที่3เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนั่นคือความสามารถในการอยู่กับความเงียบและความโดดเดี่ยวได้โดยไม่เหงาในวันหยุดยาวที่คนอื่นต้องออกไปปาร์ตี้ไปเช็คอินสถานที่ฮิตเพื่อแสดงให้โลกเห็นว่าฉันมีพรรคพวกแต่คุณกลับเลือกที่จะนั่งอ่านหนังสือเงียบๆอยู่ห้องทำอาหารทานเองหรือนอนดูซีรีส์ที่คุณชอบคนเดียวได้อย่างมีความสุขข้อนี้โดนมองว่าเป็นคนเก็บตัวไม่มีเพื่อนหรือเข้าสังคมไม่เก่งบ่อยมากเลยค่ะพี่นนท์แต่ในทางจิตวิทยาด้านพฤติกรรมมีงานวิจัยชี้ให้เห็นชัดเจนเลยนะคะว่าคนที่สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวคนเดียวมีแนวโน้มที่จะมีจิตใจที่มั่นคงและพึ่งพาตัวเองได้สูงมากเพราะคนไม่ต้องเอาความสุขของตัวเองไปผูกไว้กับเสียงชื่นชมหรือการยอมรับจากคนอื่นตลอดเวลาค่ะใช่ครับคนที่เชื่อในตัวเองลึกๆเขาจะรู้ว่าจิตใจของเขาคือบ้านที่ปลอดภัยที่สุดการอยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่าเราไม่มีใครคบแต่มันคือการที่เราเลือกที่จะชาร์จพลังและทบทวนตัวเองอย่างมีคุณภาพทำให้เวลาที่คุณต้องออกไปเจอผู้คนจริงๆคุณจะเป็นคนที่นิ่งมั่นคงและไม่ถูกปั่นหัวด้วยคำพูดของใครง่ายๆครับแล้วก็เดินทางมาถึงจุดแข็งข้อสุดท้ายค่ะข้อ4คุณสามารถยอมรับความพ่ายแพ้ได้โดยไม่ตราหน้าว่าตัวเองเป็นคนล้มเหลวลองคิดดูนะคะเวลาที่เราทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างแล้วมันไม่เป็นไปตามเป้าหมายหรือความสัมพันธ์ต้องจบลงคนทั่วไปอาจจะรู้สึกว่าโลกพังทลายและเริ่มด่าทอตัวเองแต่คนอย่างคุณอาจจะเสียใจนะแต่คุณจะลุกขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วแล้วมองหาบทเรียนจากมันเรื่องนี้ในทางจิตวิทยาเรียกว่า growth mindset หรือกรอบความคิดแบบเติบโตครับงานวิจัยชี้ว่าคนที่มีสภาวะนี้จะมองความล้มเหลวเป็นเพียงข้อมูลชุดหนึ่งที่บอกว่าวิธีนี้ยังใช้ไม่ได้ผลนะแค่ต้องเปลี่ยนวิธีใหม่
คนที่เชื่อในตัวเองอย่างแท้จริงจะแยกแยะระหว่างสิ่งที่ทำล้มเหลวกับคุณค่าของตัวเราครับคุณจะรู้ว่าความผิดพลาดไม่ได้ทำให้ตัวตนของคุณลดค่าลงเลยครับ ฟังดูแล้วเหมือนกับเป็นการให้พลังใจที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ เพราะมุมมองนี้ทำให้เราเห็นว่าทุกครั้งที่ล้มคุณไม่ได้ถอยหลังแต่คุณกำลังย่อตัวเพื่อกระโดดให้สูงขึ้นต่างหากค่ะคนที่เชื่อมั่นในตัวเองจะมองความผิดพลาดเป็นเหมือนครูไม่ใช่ผู้คุมวิญญาณที่จะมาอารักขาความสุขไปจากเราค่ะสรุปแล้วทั้ง 4 ข้อนี้ไม่ว่าจะเป็นการกล้าปฏิเสธการชั่งตั้งคำถามการมีความสุขในความสันโดษหรือมองความล้มเหลวเป็นบทเรียนทั้งหมดนี้ไม่ใช่พฤติกรรมที่แปลกแยกเลยครับแต่มันคือหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าคุณมีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งและเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองอย่างแท้จริงครับฟ้าอยากบอกทุกคนที่ฟังอยู่ตรงนี้นะคะว่าอย่าปล่อยให้เสียงวิจารณ์ของคนอื่นที่เขาไม่ได้มาร่วมแบกรับชีวิตกับเรามาทำให้ความเชื่อมั่นในใจของคุณสั่นคลอนเลยนะคะจงภูมิใจในสิ่งที่เป็นและเดินหน้าต่อไปในเวของเราค่ะถ้าคุณชอบเรื่องราวอินไซต์จิตวิทยาเชิงลึกที่เข้าใจง่ายและช่วยปลุกพลังในตัวคุณแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และสั่นกระดิ่งช่องของเราไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆในการพัฒนาบุคลิกภาพและเข้าใจจิตวิญญาณตัวเองในคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ฟ้าและพี่นนท์ต้องขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเชื่อในตัวเองนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ